ง่ายๆสไตล์เด็กหอตืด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 ตื่นมาก็หิวเลยฮะโคคาโคคามีอะไรให้กินมีอะไรให้ทำกินไหมบ้างฮะเอ๊ะขนมปังหมดอายุอันนี้ฮะคุณพาทำไงดีฝึกขนมปังทายันดีมากไม่เอางั้นขนมปังปิ้งทาเนยเบื่อแล้วแซนด์วิชโทน่าล่ะแหวะไม่อยากกินชักจะโมโหแล้วนะปูวะไอ้นี่ดีนะดึงมากปวดไหล่เผาไทยแหวะพี่ชายหนูถ่ายคลิปอยู่ทำไมก็ได้ไม่ใช่เหรอยังอีกคิดออกละแทนขนมปังไข่เยิ้มมาเตรียมอุปกรณ์กันเลยขนมปังไข่ปูอัดโกใช้มีดหั่นช่องตรงกลางหั่นปูอัดตามนี้ง่ำเอาแผ่นที่ตัดออกมากินประทังชีวิตตั้งกระทะไฟปานกลางใส่เนยหรือน้ำมันลงไปแค่ทากระทะย้อนขนมปังลงไปเลยตอกไข่ใส่ลงไปในช่องโรยปูอัดลงไปรัวๆเทเด่นเยิ้มฟินความง่ายๆสไตล์เด็กหอวันนี้ตั้งใจจะมาซื้อโรตีเจ้าดังโรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโอ้กลิ่นหอมนี่กลิ่นหอมนี่ใช่เลยโอ้คิวยาวจังไม่เป็นไรรอได้นานได้อีกยืนจนขาแข็ง30 ชั่วโมงผ่านไปเย้ถึงคิวแล้วสักทีน่ากินจังเอาอะไรดีจ๊ะโรตีใส่ไข่ใส่กล้วยขอทอดแบบกรอบๆค่ะลุงขอกล้วยเยอะๆนะลุงจ้าคันจังเอ๊ะแกะอ้ายเดี๋ยวลุงแถมกล้วยให้เยอะๆเลย35 บาทจ้ากินให้อร่อยนะหนูทำไมลุงถึงทำกับหนูแบบนี้เอ๊ะแดขาแมลงสาบบัวฝึกทำใจดีไว้นะ
เดี๋ยวทำให้กินเอง มันจะทดแทนกินได้หรือจะกินหรือไม่กินก็กินจ้ามาเริ่มทำกันเลยเตรียมของขนมปังตัดขอบหรือไม้ตัดก็ได้น้ำมันสำหรับทอดไข่กล้วยหอมถ้าไม่มีไม้นวดแป้งใช้ขวดโหลแทนครึ่งขนมปังให้เป็นเลยหั่นกล้วยแล้วนำมาวางขนมปังพับคอเข้ามาใช้สั้นใช้อันสั้นมีดใช้อะไรกดลงไปให้ขนมปังปิดทับสนิทเทเด่นนำขนมปังมาชุบไข่ตั้งกระทะไฟกลางทอดจนเหลืองก่อนนำไปพักให้เสด็จน้ำมันไม่มีนมข้นหวานเหลือแท้ ใช้น้ำผึ้งแทนละกันแทเด้หวานก็ซื้อโรตีลุงจี๊ดฝากเห็นแก้บ่นอยากกิน no อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะมวบเล่นโลกันแบบหนึ่ง no เล่นอะไรวะไม่หนูบอกว่าหนูถ่ายคลิปอยู่นี่ไม่เชื่อดูมองไม่เห็นเลยสายตาสั้นมากเลย